วันนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตท.พัฒนาสาขาใหม่นี่คืออันเล็กครับเวลาเนี่ยนอนไปไหนก็ไปครับตอนนี้คุณก็กำลังรับชมช่องไปไหนก็ไปนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะไปหาปลากัดนะครับอาจจะมีแวะน้ำตกด้วยก็ฝนตกนะครับวันนี้แม่งตอนแรกว่านัดกัน2:30นะครับเมื่อวานอากาศดีครับเมื่อวาน ตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้10:59ครับ10:59นะครับนัดกัน8:30นะครับแต่ว่าฝนมันตกแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วน่าจะเสี่ยนนะครับแต่ละคนฝนตกก็ออกมาสายดันโลดูไว้นะครับกองซิ่งนะครับช่างสลาพวกเราก็จะลดน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีรถกันส่วนมากจะซ้อน2บางครั้งก็ซ้อน3ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆรู้สึกดีใจมากเลยครับครั้งแรกก็ฝนตกแล้วครับไม่ได้ไปแล้วครับไม่ดันนะครับวันนี้80ครับ80Baby girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over, I press rewind, though. Talking bands, I got it. Benjamins in my pocket. I traded my truth for some robbers, and he's playing Batman. Freddy's gonna rob him. Yeah, I got the Glock in my robbery. 17 shots, no 38. Yeah, I got the Glock in my robbery. 17 shots, no 30. Yeah, she's fine. Wondering will she be mine? Walk past, I press rewind. See that ass one more time. And I got this soda. Remy boys that do. นี่พวกเราถึงปั๊มเซกานะครับผมที่เดิมครับผมใครครับนี่ไอ้นี่ใครครับฮาร์ดน้อย100 สเต็ปนะครับผมประชุมกันอยู่ครับประชุมกันอยู่อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้เดี๋ยวโดนล้อเล่นใช่ ตอนนี้เราก็มาถึงที่หาปลากัดแล้วนะครับก็นี่นะครับที่ใหม่นะครับไม่ใช่ที่ในคลิปก่อนนะครับก็แต่ว่าเป็นเขาเรียกอะไรล่ะเป็นแหล่งน้ำจืดเดียวกันนะครับแต่ว่าแค่เรามาหาตรงจุดใหม่เฉยสมาชิกวันนี้ก็เยอะนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 คนนะครับรวมผมดูกางเกงมันนะครับมาดูกิจกรรมของช่องไปไหนก็ไปครับไม่มีอะไรทำครับผมพาเด็กๆมาหาปลากัดครับแต่พวกผู้ใหญ่ไม่หาครับผมวิวอย่างสวยอ่ะข้างหลังอ่ะเมื่อวานนี้ยิ่งสวยอ่ะไอ้ส้มฟ้าทีมงานนนแบบนึงเดี๋ยวกูพาลงไปล่าสุดยอดเลยทำแคมป์เลสซิ่งครับมาคนเดียวอีกแล้วครับอันนี้สังกัดอะไรครับสังกัดอะไรไม่มีสังกัดครับไม่มีสังกัดต้นสปาร์คซิ่งครับเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นสัตว์บางอย่างตัวดำๆที่ก็ยืดได้บางครั้งก็ยืดนานครับเนี่ยยืดได้หดได้นะครับมันอะไรวะเนี่ยยืดได้หดได้เนี่ย โอ้วงแตกเลยนะครับฮาร์ดเล็กเรา
ฮาร์ดเล็กเรา ไอ้ตังมันเอาตะกร้าช้อนอย่างนี้แหละแม่งปิงเอาควายเหนียวขึ้นมามาวิ่งลงไปเมื่อกี้ถึงปิงเกาะแม่งนี่โอ้เศร้า ปิงนะครับปิงตัวเล็กๆเองครับ หาที่ใหม่แล้วนะครับ ที่คลิปก่อนนะครับทริปน้ำตกเจ็ดสีกับหาปลากัดนะครับ ที่เราเคยมาหาแล้วเดี๋ยวดูนะครับว่าพวกนั้นมันจะได้กี่ตัวกัน ตอนนี้พวกผมก็ไปซื้อกับข้าวมานะครับ แยกกันเป็นไงครับ ปิงเยอะไหมครับโอ้ไม่มีปิงนะครับเป็นไงครับเสียบิ๊กได้กี่ตัวแล้วครับว้า3-4 ตัว ผมก็อยากจะลงไปเก็บภาพอย่างใกล้ชิดให้ทุกคนดูนะครับ แต่ก็คงไม่ไหวครับ ก็ดูไกลๆนะครับ เรามากันแบบบ้านๆนะครับ แบบครอบครัวครับก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะเดินทางกันไปต่อ นี่นะครับ เก็บอย่างสะอาดนะครับเนี่ยขยะขยะกี่ตัวครับเนี่ย 2-3 วัน4 เดี๋ยวนับก่อน โอ้สวยกว่าครั้งก่อนเยอะเลยนะครับ โอ้โหแต่ละคนอุ้ยกี่ตัวครับคุณได้กี่ตัว นี่ 2 ครับ ตัว ตัวนี้นี่โหดสุดเลย โคตรสุด ปลาช่อนนี่ไอ้เหี้ย อืม ปลาช่อนครับมันมึงเอามาทำเหี้ยอะไร โอ้โหดสุดครับตัวนี้ เอามาฝากพี่ฮานหน่อย โหดสุดนะครับตังได้กี่ตัวตังบอกคนดูดิ 3 ตัว 3 ตัวเฮ้ยครั้งนี้ไม่ร้องใช่ไหม ไม่อย่าพูดถึง ก็อยู่กันที่น้ำตกเจ็ดสีแล้วนะครับ ก็วาร์ปมา ตอนนี้ก็กำลังจะรีบขึ้นไปให้มันเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าเวลาเราเหลือน้อยแล้วเราก็กำลังเดินทางไปที่ชั้น 1นะครับ ก็ผมไม่อยากพูดเยอะนะครับ เพราะว่าเจ็บคอทุยผมไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าไปดูในคลิปเก่าๆก็ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่นี่มันก็มีหลักๆจะเล่นกันประมาณ4 ชั้นนะครับ พิมพ์ไปดูนะมหารันจวนน่ะอยู่ใน Google ไปพี่นัทก็โดนพี่ แล้วตกหลุมเหรอ ที่ทางดาบเลย นี่เราก็มาปักหลักเล่นกันที่ชั้น 2นะครับ ก็คนเยอะนะครับเต็มเลย น้ำแม่งอย่างเย็นอ่ะผมลงเนี่ยโอ้อุ้ยหนาวไหมครับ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  แหวโอ้คนเลิก โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวโอ้สุดยอด เอ็กลองเย็นดู เป็นไงครับคุณก้องความรู้สึกตอนนี้เชียวตกหลุมแม่งลึกชิบตายจุกตามทหารเสือเอา10 ยกเดวิกโชว์ซิกแพคนะครับเดวิกโอ้โหแค่คนก็รู้แล้วนี่ฝากหน่อยอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับช่องไปไหนก็ไปคอนเซ็ปต์